กว่า10ล้านได้แค่มองแต่คนที่ได้ครอบครองมีแค่คุณคนเดียวค่ะวินัทพาทุกคนมาชมที่ดินแปลงนี้นะคะซึ่งถือว่าทำเลดีที่สุดแลนด์สเคปสวยที่สุดของเขาค้อเป็นแลไอเทมที่น่าจับตามองอีกตัวหนึ่งเลยค่ะทำไมถึงบอกว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ดีที่สุดของเขาค้อนะคะเพราะว่าที่ดินแปลงนี้ทำเลอยู่ติดกับถนนอาเซียนไฮเวย์ซึ่งเป็นทางผ่านของอีสานขึ้นสู่ภาคเหนือและลักษณะพิเศษสำคัญของที่ดินแปลงนี้อีกข้อหนึ่งนั่นก็คือแลนด์สเคปค่ะซึ่งมีลักษณะเป็นภูเขา3ลูกเรียงตัวกันโดยธรรมชาติและตั้งอยู่บนเนื้อที่25ไร่มองเห็นวิวเขาค้อทั้ง360องศาด้านหนึ่งมองเห็นวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วและอีกด้านมองเห็นวิวกังหันลมค่ะนักลงทุนท่านใดกำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้เพื่อสร้างเมกะโปรเจกต์หรือว่าเก็บสะสมไว้เป็นแลไอเทมของตัวเองนะคะสามารถทักทายพูดคุยมาสอบถามรายละเอียดหรือนัดชมที่ดินกับวินัทได้เลยนะคะ